วันกว่าอย่าเขาซ้อมกับพี่เนี่ยก็ลาลอยคือเราเส้นเราบูเราบ้าแม่ทีแม่โนหลังๆปีเขาคู่ว่าบาดเจ็บนะโหปีไม่บาดเจ็บเลยเว้ยมาเสียเส้นแล้วมาเจ็บว่าเส้นเราบาดเจ็บเว้ยมันก็จุกทีเรามาแล้วว่าได้เลิฟหัวผู้ใหญ่เอาไว้นะอนุภาอัตราโดยนี่ไอ้กว่าน่ะเขาซ้อดังเนี่ยเขาซ้อเนี่ยก็ลาลอยว่าปะบลูลาเขียวว่าแต่แบบบลูลาเขียวว่าไงบ้าหรอวะลาเด็กเนี่ยนะผู้ใหญ่จะสู้ว่าเราตั้งคลอยไงว่าก็เราผู้ใหญ่บ้านดอกคลาสีนี่ผู้ใหญ่บ้านไม่ขโมยน้อยปูเอาสิเขาตัวกันไม่ค่อยไงว่ามันก็ได้กว่าย่อยเห็นกว่าได้ว่าเรื่องว่าผู้ใหญ่บ้านดอกคลาสีเอาไว้อีตั้งเนี่ยนั่นดอกก็ลาเท่านี้